เปิดตัวคลิปด้วยการเดินผ่านและมีข้อความเข้ามาแบบนี้แอป CapCut สามารถทำได้ง่ายมากเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้อยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับหลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับผมพาเพื่อนๆไปทำตัวหนังสือให้มันวิ่งผ่านข้างหลังเรานะครับวันนี้ผมจะมาประยุกต์ให้มันกลายเป็นว่าเรากำลังเดินนะครับแล้วก็มีข้อความโผล่เข้ามาเป็นการเปิดตัวคลิปแบบเท่ๆครับสำหรับวิธีทำจะเป็นยังไงนั้นไปดูในคลิปเลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับลักษณะการถ่ายคลิปนะครับก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆตั้งกล้องเอาไว้นะครับแล้วก็เดินผ่านไปแบบง่ายๆเลยครับพร้อมแล้วเปิดแอป CapCut กันเลยครับเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ที่เครื่องหมายบวกนะครับเลือกคลิปที่เราถ่ายมาเลยนะครับเสร็จแล้วกดเพิ่มข้างล่างเลยครับจะได้มาแบบนี้นะครับปึ๊บเดินผ่านฟึบแบบนี้นั่นเองนะครับขั้นตอนที่1นะครับจะทำคล้ายกับการให้ข้อความมันผ่านข้างหลังนะครับก็คือการทำตัดพื้นหลังออกนั่นเองนะครับเราก็แตะที่คลิปนะครับประมาณนี้เลือกไปที่คำว่าลบพื้นหลังนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องเพื่อนๆอาจจะต้องเริ่มต้นที่1จนถึง 100% นะครับรอจนเสร็จแล้วก็ทำตามคลิปได้เลยครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็แตะพื้นที่ว่าง1ครั้งเลื่อนมาทางขวาหาคำว่า Canvas นะครับแล้วก็ไปเลือกคำว่าสีนะครับในตัวอย่างนี้เราก็เลือกเป็นสีเขียวเช่นเคยนะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ Export ออกไปได้เลยครับซึ่งสำหรับการ Export นะครับแนะนำอย่างนี้ครับว่าทำทุกคลิปให้มันมีอัตราเฟรมเรทกับความละเอียดเท่ากันนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหานั่นเองนะครับแล้วก็กดมาดูนะครับตรงนี้ก็ 1080 กับ 30 เนาะเสร็จแล้วก็กด Export ไปเลยครับกดเสร็จสิ้นได้เลยครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับไปที่คำว่าสร้างโปรเจกต์นะครับบวกเพิ่มแล้วก็เลือกคลิปที่เราถ่ายมาตอนแรกนะครับกดเข้าไปเลยแล้วก็กดเพิ่มนะครับในคลิปนี้เราจะใส่ข้อความนะครับวิธีการใส่เพื่อนๆมาตรงคำว่าข้อความข้างล่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็บวกเพิ่มข้อความเข้าไปในตัวอย่างนี้ผมจะใส่คำว่า welcome นะครับประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วก็ไปเลือกสไตล์ที่ชอบนะครับผมก็เลือกเป็นเอฟเฟกต์เลยแล้วกันเนาะผมเลือกเป็นอันนี้นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกสไตล์ข้อความผมเอาเป็นบาโรนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นเราก็ขยายเลยนะครับขยายลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปกำหนดการเคลื่อนไหวนิดหนึ่งนะครับเลื่อนไปหาคำว่าภาพเคลื่อนไหวผมจะเอาเป็นแบบเล่นวนนะครับแล้วก็เลือกตามที่เพื่อนๆชอบเลยผมเอาแบบนี่ครับแบบกริด3แล้วก็ปึ๊บแบบนี้นั่นเองนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเราก็มาเลื่อนข้อความให้มันเต็มคลิปของเราเลยนะครับแบบนี้นะครับลองดูครับตอนนี้เรากำลังเดินอยู่หลังข้อความเนาะเดี๋ยวเราจะ Export คลิปออกไปนะครับพยายาม Export คลิปให้มันมีอัตราเฟรมเรทกับความละเอียดเท่ากันนะครับซึ่งในตัวอย่างก็จะเป็น 1080 กับ 30 นะครับ Export ไปเลยครับเสร็จเรียบร้อยกดเสร็จสิ้นนะครับจากนั้นเราจะมารวมร่างกันครับเราก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับกดเข้าไปเลยเลือกคลิปที่เป็นข้อความและคลิปต้นฉบับนะครับแล้วกดเพิ่มนะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับมีข้อความกับต้นฉบับนะครับเราก็จะทำการซ้อนเลเยอร์กันโดยไปที่คำสั่ง Overlay นะครับแล้วก็ติ๊กเลือกอันที่1ที่เป็นข้อความนะครับข้างล่างนะครับเลื่อนมาหาคำว่า Overlay ที่เป็นลูกศรไขว้นะครับกดเข้าไปเลยจะได้แบบนี้เนาะจากนั้นเราก็ไปใส่มาร์กนะครับก็ไปที่มาร์กนะครับแล้วก็เลือกเป็นแบ่งฉากแบบนี้นะครับใช้มือหมุนนะครับหมุนฟืบแบบนี้นะครับให้ฝั่งทางซ้ายนะครับมีข้อความฝั่งทางขวายังไม่มีข้อความนะครับเราก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับจากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับแล้วเราก็ไปเพิ่มคีย์เฟรมจัดการกับข้อความกันครับบวกคีย์เฟรมนะครับเราก็เลื่อนมาครับ
เราก็กดมาร์กอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงมาครับแบบนี้นะครับเลื่อนไปดึงไปให้มันหยุดกึ่งกลางคนนะครับแล้วก็ดึงไปเลื่อนไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆเลื่อนไปดึงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเดินหายออกไปจากฉากก็เรียบร้อยแล้วนะครับกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเดี๋ยวมาดูกันครับก็เดินมาแล้วก็มีข้อความโผล่มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าข้อความยังอยู่ข้างหน้าเรานะครับวิธีการจะทำให้มันดูเหมือนว่าข้อความอยู่ข้างหลังก็แค่ไปเพิ่มฉากเขียวเข้ามานะครับวิธีการนะครับเพื่อนๆก็แตะพื้นที่ว่าง1ครั้งแล้วกดกลับนะครับเลื่อนมาตำแหน่งหน้าสุดไปบวกที่ Overlay ตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม Overlay เราก็เลือกฉากเขียวที่เราทำมาตอนแรกนะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มครับจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้2นิ้วนะครับขยาย Overlay ให้มันเต็มจอกะดีๆนะครับเลื่อนมาประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ไปจัดการกับโครมาคีนะครับเลื่อนมาหาคำว่าโครมาคีเสร็จแล้วก็ไปแตะพื้นที่สีเขียว1ครั้งแล้วก็มาเพิ่มความเข้มนะครับเอาไปนิดเดียวพอนะครับผมเอาสัก1แล้วกันนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับคราวนี้เรามาดูครับเห็นไหมครับว่าตัวเรามาทับข้อความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไปใส่เอฟเฟกต์เสียงหรืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับสำหรับวิธีการ Export นะครับเราก็จะต้องมาดูรายละเอียดตรงนี้เหมือนเดิมครับตอนทำเราก็ออกไปที่ 1080 กับ 30 นะครับตอนสุดท้ายเราก็จะต้องเอาแบบนี้เหมือนกันนะครับเมื่อโอเคแล้วก็กดที่ส่งออกไปได้เลยครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูผลงานตอนท้ายครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำตัดต่อง่ายๆแบบนี้เดินมาแล้วมีข้อความตามง่ายๆนั่นเองครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปวิดีโอเพื่อนๆได้เลยครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ